การนำเข้าวัตถุสำเร็จรูปในตัวโปรแกรมเข้ามาใช้งานในไฟล์งานในโปรแกรม SketchUp นั้นเราสามารถนำเข้าวัตถุเหล่านี้ได้จากการเข้าสู่รายการเมนูที่ Default Tray ตรงแท็บรายการ Components นะครับซึ่งสามารถคลิกที่แท็บรายการ Component เพื่อเรียกดูวัตถุสำเร็จรูปเหล่านี้ซึ่งวัตถุเหล่านี้จะถูกเก็บอยู่ในรูปแบบ Component 3 มิติโดยสามารถคลิกเลือกที่ Component Sample จะปรากฏรายการวัตถุขึ้นมาให้ได้เลือกใช้สามารถเลื่อนลงมาที่บาร์ด้านข้างจะเห็นวัตถุอยู่เป็นจำนวนมากเพื่อสามารถนำเข้ามาใช้ได้นะครับซึ่งในการใช้งานนั้นจะต้องเลือกวัตถุที่เราต้องการเช่นต้องการนำเข้าโซฟานะฮะตรงนี้เราก็คลิกเลือกแล้วเลื่อนเมาส์เข้ามาที่พื้นหลังจากนั้นให้สังเกตข้อความที่ปรากฏอยู่บนเมาส์ซึ่งข้อความเหล่านี้จะเป็นตำแหน่งที่จะแจ้งเราว่าจะวางที่ไหนเช่น on face อันนี้ก็คือจะวางบนพื้นนะครับส่วนถ้าหากว่าข้อความไปปรากฏอยู่ตรงนี้ on edge อันนี้คือจะวางบนเส้นนะครับบนเส้นขอบผนังอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น end point อันนี้ก็จะวางบนจุดทางด้านบนนะครับต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับหรือวางลงทางด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นวางที่ผิวทางด้านหน้าเมื่อได้ตำแหน่งที่วางแล้วให้นำเมาส์คลิกลงไปยังตำแหน่งนั้นแล้วปล่อยโปรแกรมจะนำเราเข้าสู่คำสั่ง move โดยทันทีหรือถ้าหากว่าเรายังไม่ต้องการจะย้ายวัตถุนะครับเขาเข้าคำสั่ง move เพื่อให้เราย้ายวัตถุถ้าหากว่าเรายังไม่ย้ายก็ออกมาก่อนออกมาจากคำสั่งโดยคลิกที่คำสั่ง select ทางด้านบนจะเห็นได้ว่าวัตถุถูกนำมาวางเป็นที่เรียบร้อยและสามารถเลือกใช้วัตถุอื่นได้เช่นเดียวกันเลื่อนออกมาเช่นจะนำโต๊ะเข้ามานะครับคลิกเลือกเลื่อนเมาส์วางตรงนี้จะต้องดูเหมือนเดิมก็คือตำแหน่งนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นคำว่า on face นะครับอันนี้ยังไม่ใช่นะครับอันนี้ from point ก็ดึงมาจากจุดตรงนี้ on edge ก็ยังไม่ใช่ต้อง on face แล้วคลิกเพื่อวางซึ่งเมื่อวางแล้วหากต้องการขยับตำแหน่งก็สามารถใช้คำสั่งในการ move ที่โปรแกรมเข้าสู่โดยอัตโนมัตินี้คลิกเลือกลงไปแล้วเลื่อนเมาส์ไปยังทิศทางหรือว่าแกนตามที่เราต้องการเช่นเลื่อนเมาส์มาทางแกนสีเขียวคลิกเพื่อวางคลิกเลือกจุดเลื่อนเมาส์ออกมาคลิกเพื่อวางได้ตามต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของวัตถุที่เราจะสามารถนำเข้ามาได้ซึ่งก็จะมีอยู่หลายรายการทีเดียวบางรายการถ้าหากว่านำเข้ามาแล้วเช่นเป็นบันไดตรงนี้คลิกเลือกนำเข้ามาวางนะครับและออกมาจากคำสั่งสามารถหมุนดูได้ในลักษณะนี้ถ้าหากว่าต้องการจะใช้แค่บางส่วนไม่ได้ใช้ก็สามารถคลิกเลือกวัตถุจะมีลักษณะเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งสามารถเลือกโดยการเลือกแล้วสามารถลบได้นะครับคลิกลบลงไปตรงนี้ก็สามารถนำเข้ามาใช้ได้หรือจะนำเข้าในด้านที่เป็นด้านแปลนหรือว่า Top View ก็ได้เช่นเดียวกันคลิกที่ Top View ครับตรงนี้ก็จะอาจจะมองเห็นได้ง่ายในการนำเข้ามาก็สามารถเลือกว่าจะนำเข้าวัตถุอะไรเช่นต้องการนำวัตถุเข้ามาวางนะครับเราก็เลือกหาวัตถุที่ต้องการเช่นนำ mailbox นะครับหรือว่านำคนบันไดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีอยู่ในตัวโปรแกรมซึ่งสมมติว่าเราเลือกตรงนี้ปุ๊บนะครับตัว picnic table ก็ถ้าจะวางตรงนี้หรือจะวางในส่วนอื่นด้านนอกก็ได้ก็สามารถเลื่อนออกไปครับคลิกเพื่อวางไปออกมาจากคำสั่งหากต้องการขยับตำแหน่งก็สามารถใช้คำสั่ง move ในการคลิกเลือกแล้วก็เคลื่อนที่ได้ตามปกติครับหรือจะขยับเก้าอี้ตัวนี้ก็คลิกเลือกใช้คำสั่ง move เลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการเลือกเข้าคำสั่ง move ย้ายไปครับอันนี้ก็สามารถนำเข้ามาได้เลยตามต้องการหรือจะเปลี่ยนวิวเป็น isometric อีกครั้งหนึ่งแล้วออกมาดูว่าตอนนี้วัตถุวางไว้อย่างไร
นะครับในลักษณะนี้ก็นำเข้ามาได้นี่ก็คือวิธีการแบบง่ายๆที่เราจะนำเข้าวัตถุ3มิติที่มีอยู่แล้วในตัวโปรแกรมนำเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ